ปากกีฉันแนวจ้ากับคลิปนี้นะครับจะเป็นคอนเทนต์เลิฟออฟสีลมรีแคปจ้าแต่เป็น EP 11นะครับซึ่งเป็น EP บูบี้เนาะ EP บูบี้ใช่ละ EP หน้า EP บวยละนะจ๊ะอืลากวันมแล้วนะจ๊ะแล้วก็เรื่องราวมันก็พอแบบว่าได้กรุบเพราะว่า EP นี้มันก็ดูแบบนะมันก็มีแบอืบมีอะไรแบบมเป็นคลายปมกันนิดหน่อยนะจ๊ะแต่ก่อนอืจะไปพูดไปมคุยกัน ขอบคุณทุกการสนับสนุนที่มีให้กับพวกเรามาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการนี่เลยสแกนไปเลยกับ QR นี้นะจ๊ะบัญชีนี้อันนี้ก็น่าครับรักมากจริงๆนะครับก็อันนี้ไม่ต้องห่วงนะ5 บาท10 บาทมาเถอะแต่ว่าหลักร้ออืมยก็มาได้หลักพันก็มาได้นะจ๊ะไม่ปิดในจ้าการ สำหรับทุกหน่วยจ้าใช่รับทุกหน่วยจ้าอืมก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจแหละเอาเข้าจริงนะครับมันเหมือนกับเวลาเราครับทำคลิปแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้อืวก็ขอบมคุณมากกว่านั้นคือการ subscribe ไลค์หัวใจแชร์แล้วก็การพูดชื่อเราในทุกช่องทางเธออย่าลืมนะจ๊ะติดแฮชแท็กครับปากที่ชาแนลไม่ว่าเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับฝากด้วยนะจ๊ะวิแล้วก็ต้องขอบคุณตั้งแต่เนิ่นๆเดี๋ยวลืม VTV ใช่ขอบคุณ VTV ด้วยเอื้อนะครับที่มีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้พวกเรานะจ๊ะ ใช่เอื้อเฟื้อคลิปต่างๆนานาใช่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 เอาละอืมเอาเลยไหมคุยเลยไหมไปเราก็เริ่มจากฟิลนูน่าก่อนเลยจ้ะรู้สึกไงอะไรบ้างจ้ะนูน่าคนที่แบบฟิลนูน่าดูมาตลอดแล้วอีพีนี้อะชอบแน่ๆเลยนูน่าเนี่ยมันก็เป็น EP บูบี้ที่ทำหน้าที่บูบี้เออก่ออืนที่จะมฟินาเล่เออมันอืก็ต้องมค่อยๆแกะปมจะผูกปมเพิ่มมันไม่ได้แล้วใช่เออซึ่งมันก็ทำหน้าที่ของมันได้ดีนะเริ่มตั้งแต่บุกเข้ารังเสือหรือรังโจรอือืก็มกะแล้วแหละว่าต้องมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นเพราะว่ามันจะต้องมีวิธีไขปมยังไงให้ครอบครัวยอมนะใช่ก็กะอืมแล้วว่ามันจะต้องมีการไขปมด้วยอย่างนี้แหละเออ อืมซึ่งถูกใจคิวบูนะดีมากบูดีทำจดีริงๆไอเดียดีมากเลยกับการที่แบบบีบคอแล้วสไลเดอร์ลงมาเอด้วยกันแล้วอีกอข้างหนึ่งก็ไฟฟุ้ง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 ลงมาแล้วคู่กันลงมาแบบนี้เก๋เออเก๋เออเก๋มาดีไซกน์ดีอืมคิดอยู่เลยว่าโลเคชั่นมันคือแบบมันเป็นแบบฮาร์เบอร์แลนด์เหรอมันเป็นที่เล่นเกเอมใช่ไหอมเพราะดูแบบเนอะตั้งแต่เข้าไปแบบว่าที่เป็นบันไดงูก็ดีมีสไลเดอร์ก็ดีอืมคือรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้ามันไม่ได้ถูกถ่ายในมุมนี้แล้วมันคือร้านแบบว่าให้เด็กเข้าไปเล่นเกมจะเป็นอีกฟิลหนึ่งอืมแต่พอเอานั่งร้านมาเอาผ้าใบมาพาดการจัดแสงสีขึ้นการจัดแสงให้มันแบบว่ามีความแบบเรียกว่ามันจะไม่ได้เรียกว่ามีความโลกีเบาๆแล้วกันเอนะอเออก็ก็การใช้โลเคชันเรื่องนี้ต้องยอมเนอะตั้งแต่แบบในใช่ในหลายๆ EP ที่เราเห็นมาเรารู้สึกว่าโลเคชันเขาพูดดังอืเขามเป็นเขามีชีวิตคือถ้าอืมเกิดไม่ได้สไลเดอร์อันนั้นซีนคิวบูนี้ก็จะไม่เลิศอืมแล้วกับการพอไลท์ไถลงมาเสร็จเราไปขึ้นไปดักรอตรงที่จังหวะจะวิ่งไปออกขึ้นฮอใช่ปะก็คืออืมใช้ทางตีบ อืมคือถ้าโลเคชันกว้างๆ acting scene มันก็จะต้องเป็นอีกฟิลหนึ่งถ้าสู้กันสองคนมันจะดูมันก็ต้องเล่นแบบต้องเหวี่ยงเยอะต้องอะไรเยอะต้องแบบอืมต้องกินพื้นที่แต่พอใช้ที่แคบๆปุ๊บการแบบโอ้โหทุ่มแล้วตัวไปโดนของหรือแบบการแบบผลักวายุเข้าไปแล้วไปชนไม่รู้แหละไม่ใช่กำแพงอะของอะไรอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยมันก็เลยดูแบบเฮ้ยการขยับนิดๆหน่อยๆมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยไฟติ้งซีนมันดูสมจริงมากขึ้นกับการอืมเลือกใช้โลเคชันที่มันเขาเรียกว่าอะไรดีอะเหมาะสมกับจำนวนคนและเหมาะสมกับซีนที่สร้างนะอืมดีนะน่าพูดเรื่อง e-location แล้วก็ขอเสริมไปเรื่อง location ไปเลยแล้วกันก็ตั้งแต่ฉากโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยฉากตรงที่ตรงห้องกระจกตรงนั้นก็ดูดีมากเลยนะมันให้ความรู้สึกเวิ้งว้างอยู่ในที่สูงก็จริงอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนไม่มีใครเลย
อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งตอนที่เราจบเองอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าแหมมีความเป็นโรมิโอและจูเลียตเหลือเกินยังอุตส่าห์แบบแหมมีต้นไม้มากั้นกลางระหว่างคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยในท้ายที่สุดเนี่ยการให้อภัยนั้นก็ต้องเป็นให้ตัวของจูเลียตเดินลงมาหาโรมิโอข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเลือกโลเคชั่นดีโลเคชั่นมันทอแล้วมันมีความหมายให้ความรู้สึกด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องชมเรื่องโลเคชั่นเรื่องนี้จริงๆว่าโลเคชั่นมันไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวมันใส่มาอย่างมีความหมายมีการถ่ายมีการเป็นกรอบมีการมีทรงมีเส้นต่างๆนานาการแบ่งกรอบแบ่งซีนอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ต้องจะละเอียดในเรื่องนี้แล้วก็ไม่ใช่แค่ความสวยงามเท่านั้นเองแต่มันมีความหมายทางศิลปะด้วยก็ต้องยอมรับว่าเขาละเอียดเรื่องโลเคชั่นละอืมด้วยแล้ส่วนวก็ เรื่องอารมณ์อืมอ่ะ ตัวก่อนมันนู้นนะ แล้วก็นอกจากโลเคชันแล้วยังเลือกเฟรมแบบเขาเรียกว่านะเราจะเห็นมาตั้งแต่ EP แรกๆละอืมถ่ายผ่านกระจกถ่ายผ่านช่องถ่ายผ่านหลุมเนี่ยใช่ถนัดนักอืมเชียวเรื่องเนี้ยชอบอืม EP ก่อนเราก็จะแบบว่ามีการแบบว่านั่งใช่ไหมแม่ลูกสองอืมฝั่ง EP นี้ก็คือจะมีวายุอยู่ในเฟรมซึ่งลึกอืมกรอบเล็กมากแล้วเป็นสีดำหมดคือมองผ่านทะลุไอ้อืมรูของห้องพยาบาลอ่ะอืมเออซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกโดนบีบคั้นอืมมันเจ็บปวดแต่มันไม่มีทางที่จะไปไหนมันโดนตีกรอบไปหมดเพราะว่าโอ้โห อืมครอบครัวตีกรอบขนาดนี้ตัวผู้กองก็ไม่รู้จะรอดไหมอะไรเงี้ยสื่ออารมณ์ได้ดีคือมุมกล้องหรืออย่างเมื่อกี้ที่เจมบอกว่าโลเคชันทอล์กอ่ะมันมีการเลือกสูงต่ำด้วยคือมันไม่อืมได้ถูกใช้แค่เลเวลแบบว่าระนาบเดียวไงมันมีระนาบอืมสูงระนาบต่ำระนาบการแบบว่าแบ่งซ้ายแบ่งขวาซึ่งอืมพวกเนี้ยมันให้ความหมายกับซีนแต่ละซีนที่ถ้าทำดีๆมันจะเสริมบทพูดให้ อารมณ์นั้นๆน่ะมันไปถึงอืม มากขึ้นอืมใช่ใช่ดีแล้วก็อีพีนี้อย่างที่บอกกันว่าคือท้ายมันก็หลากหลายอารมณ์มากสั่นสะเทือนหัวใจอะไรอย่างเงี้ยผมก็อุ๊ยเขาสงสารวายุเหลือเกินนะนางจะร้องไห้ทุกอีพีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอืเส้นอีพีมอืมอืมมันเนี่ยหมดน้ำตาไปกี่กิโลกี่ลิตรไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยร้องเหลือเกินร้องแต่เรื่องเดิมจนถึงเรื่องนี้ต้องยอมรับว่านะเขาเป็นคนที่เล่นบทร้องไห้ได้ดูดีได้น่าสงสารได้แบบจังหวะที่มันโอเคอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ต้องยอมรับอย่างที่พี่ปอนกับป๊อปเคยพูดในหลายอีพีนะว่า ตัวของน้องภูมิเนี่ยเล่นละเอียดนะน้องแบบอืว่าเก็บรายละมเอียดมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีอ่าน้ำหนักของการร้องไห้มันไม่เหมือนกันหมดทุกฉากนะบางทีก็คือมีร้องไห้แบบที่ไม่มีน้ำตาออกมามีความรู้สึกอัดอั้นมีอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเล่นแบบมีระดับอะการร้องไห้ไม่ใช่แบบว่าปล่อยในระดับเดียวโฮอย่างเดียวหรือสะอึกสะอื้นอย่างเดียวมันมีอารมณ์คนเราอะบางทีมันร้องไห้มันไม่น้ำตาออกมานะมันแบบรู้สึกอึดอัดอยู่ข้างในอะมันไม่ระบายไม่ออกอะ มันน้ำหนักไม่มีน้ำตาออกมาคือเขามีความละเอียดตรงจุดเนี้ยอืมแล้วก็แน่นอนแหละอีพีสุดท้ายก่อนอีพีสุดท้ายนะจะต้องมีความเหวี่ยงก็ต้องแบบว่าเหวี่ยงทางอารมณ์แบบมีการแบบขัดขวางจากคุณพ่อแบบว่าพี่ต้อมเนี่ยดูซีรีส์ที่พี่ต้อมเล่นปัจจุบันอยู่2 เรื่องพี่ต้อมร้ายทั้ง2 เรื่องแบบพี่ต้อมของเราผู้เป็นคนที่แบบว่าปกติจะเป็นแบบคุณพ่อที่แบบดีๆน่ารักครอบครัวอบอุ่นแบบว่าทั้ง2 เรื่องร้ายมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เนาะมันก็เป็นอุปสรรคแหละแล้วก็อุปสรรคก็ต้องมีทางที่จะคลี่คลายมันก็ต้องเลือกตัวละครตัวหนึ่งที่แบบว่ามันจะคลี่คลายผ่านใครล่ะผ่านแม่ละกันที่ดูเหมือนกับว่าน่าจะใกล้กับลูกมากที่สุดเพราะว่ามันมีอีพีหนึ่งที่ลูกขยับเข้าไปหาแม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วคลิปปุ๊กเสียงว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกก็น่าจะแบบว่าถึงแม้จะพูดกับพ่อแม่ไม่ได้สนิทกันมากแต่น่าจะเป็นแม่เนี่ยที่ลูกยังกล้าที่ขยับเข้าไปแล้วคราวนี้ปุ๊บเนี่ยการที่ให้แม่เป็นตัวคลี่คลายเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่โอเคที่สุดอืมเนาะพี่ปอนว่าไงบ้างครับ EP นี้พี่ใหญ่ของเราของพี่นะเอาเข้าจริงนะคือเราก็เห็นความเป็นพ่อเนาะพ่อก็ยังคงเป็นฝันร้ายที่ยังมีลมหายใจอยู่เหมือนเดิมคือเขาอืม ยิ้มอะไรคนมาดามอยู่ๆก็ยิ้มเลยคืออะไรเธออยู่ๆเธอก็ยิ้มหมายความว่ายังไงเนี่ยพูดสิก็นี่ไงก็ไลฟ์จริงไงเพราะว่านิดกำลังคิดถึงเมื่อกี้เจมบอกว่าดูมา2 เรื่องแล้วใช่ไหมก็ไลฟ์2 เรื่องอืมซึ่งอืมอืม เออไม่เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วว่าที่มันเป็นฝันร้ายเพราะเอาเข้าจริงแล้วเราการเผชิญหน้ากันจริงๆเขาไม่ร้ายเห็นปะล่ะแต่อะไรอืมเมื่อไหร่ที่มันก็ตามอะไรก็ตามที่เขารู้สึกว่ามันมันไม่ได้อยู่ในกรอบหรือว่าอยู่ในร่องรอยที่เขาดีไว้อ่ะเขาอืมเขาวางไว้อ่ะคือแบบว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ภาชนะที่เขาเอาไว้บรรจุความ
ฝันความหวังดีอนาคตแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือแบบนั่นแหละที่เคยพูดไปแหละก็คือแบบโอ้ยมันรั่วคือเขาจะไม่ได้อ่ะมันไม่ได้อ่ะมันไม่ได้เด็ดขาดอะไรเงี้ยมันนี่เท่ากับว่าเป็นฝันร้ายอย่างหนึ่งของลูกนะนึกออกป่ะอืมแล้วแต่เผอิญเป็นคุณพ่อไงฮะเขาก็เลยกลายมาเป็นฝันร้ายอืมที่มีลมหายใจอ่ะคือมันก็เลยกลายมาเป็นแบบมันมีเอฟเฟกต์มากกว่าความฝัน แล้วมันทำลายอ่ะพี่ส่วนตัวพี่ว่าเอาเข้าจริงแล้วคนเราถ้าอยู่กับความฝันได้อย่างน้อยมันก็จะมีห่วงหนึ่งช่วงหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยอย่างน้อยความฝันอยู่ในความฝันมันก็ยังดีวะนึกออกปะเนี่ยไปฝันก็ยังดีวะเลยแต่ปรากฏว่ายังเป็นฝันแล้วยังเป็นมีตัวฝันร้ายมาตามล่าอีกอะเธออันนี้มันน่ากลัวกว่าอีกปะคือเอาเข้าจริงแล้วในเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วในช่วงเวลาที่เขาถือช่อดอกไม่ใช่ช่อดอกช่อสตรอเบอรี่ไปหาเนี่ย ลองนึกถึงสภาพตอนที่แบบพี่ต้อมหรือคุณพ่อเนี่ยมายืนอยู่ข้างๆเด็กน่ากลัวไหมนึกออกไหมอีสตรอเบอืมอรี่ช่อนั้นจะได้กินมาก่อนนึกจะออกป่ะถึงมันไหมก่อน เอออือะไรมอย่างเงี้ยคืออาจจะถึงมือแล้วป๊อปแต่ว่ามันจะได้กินไหมก่อนนึกออกป่ะคือเขาอาจจะปล่อยให้ให้กันได้อ่ะให้ได้หมายถึงว่าให้เธอให้ช่อได้แต่หลังจากเนี้ยเอาสิมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเอาเนาะอืมลองด็อกเตอร์ลองนึกภาพเนาะคือถ้าพ่อเขาตามมาขนาดเนี้ยอืมปุ๊บอะไรเงี้ย แล้วเขารู้อยู่แล้วว่าพ่อเขาทำอะไรก็ได้อืมแล้วเขาทำได้มากกว่าที่เขาคิดด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่วันหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ไหวแล้วชีวิตเขาไม่ไหวแล้วเขาขาดคนคนนี้ไม่ได้แล้วมันต้องงัดงานนะอืมต่อให้เป็นฝันร้ายที่มีลมหายใจแค่ไหนก็ตามแต่เขาก็ต้องเอาความจริงแล้วหัวใจที่เขามีความรักมาสู้หรือเปล่าเอาเข้าจริงแล้วตอนนี้มันจะเหมือนแบบเริ่มมีความแบบคลีเช่เบาๆแบบว่าความรักชนะทุกสิ่งนะ อืแต่มอันนี้แหละมันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าน่าสนใจเพราะว่าเราจะดูมันเอาใหม่เราจะเห็นทางลงของตัวละครตัวนี้ได้ยังไงอันนี้น่าอ่สนใจาเพราะว่าหรือว่าอืมอืเนอะมเพราะคุณพ่อก็ดูแบบเกรี้ยวกคืออยู่ราดดีพ่อจะมายอมรับเลยมันไม่ได้มันตลไม่ได้กไม่ได้ไม่นะได้นึกออกไหมไม่ได้ไม่ได้แล้วแต่คือแบบว่าถ้าสมมติว่าเอาเริ่มเราเห็นทางแล้วเพราะว่าถ้าเข้าทางแม่พ่อยอม บ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในคือพี่รู้สึกว่าพ่อเขาเหมือนกับก็เริ่มแล้วเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วเหมือนกับการมาเช็ดปากตอนนั้นมันเหมือนแบบเขาก็เริ่มอ่อนไม่ปกติอืคือละมเพราะว่ามันไอ้นี่มาคือคนเราไม่เห็นโรงศพไม่หลั่งน้ำตาเมื่มันอเห็นถึงเวลาตายของของนาทีลูกชีวิตเนอะเนาะลูกอยู่อืมตรงหน้าอืมแล้วออืมอืมย่างเงี้ยบางอืทีมมันก็แบบอะไรหลายๆอย่างมันอาจจะถูกทลายลงนะอืมมันก็อาจจะใช่เพราะเอาเข้าจริงแล้วคือการที่แบบว่าความดันมันกลับขึ้นมาได้เพราะว่าผู้ชายคนที่เกลียดที่สุดอะอืมกับอยู่ไปกับผู้จับมือชายคนกุมมืออยู่นึกออกปะไปอืนั่งมกุมมือผู้ชายคนที่เรารักที่สุดอยู่อย่างเงี้ยอีกอืมโอ้นึกออกปะการดึงกระชากวิญญาณของลูกกลับมาเข้าร่างได้จากผู้ชายคนที่เราเกลียดที่สุดอะบางอืมทีมันก็เป็นเรื่องราวอย่างหนึ่งที่มันต้องให้ความตระหนักรู้กับในหัวใจอย่างหนึ่งนะว่าเขาจริงแล้วคือเขาคือคนที่ช่วยลูกชายเรากลับมานะ อืมใช่ต่อให้ใช่แล้วเขาก็พอพี่เชื่อว่าพ่อหรือว่าคนอย่างกิจอะต่อให้คนตรงหน้าหมายถึงว่าเอ่อเหยื่อในเหยื่อในเหยื่อในสถานการณ์นั้นน่ะต่อให้เหยื่อคนนั้นน่ะไม่ใช่วายุลูกเราก็ไปลูกเราก็ทำเพราะเราอะรักลูกแล้วภูมิใจในตัวลูกเพราะเราเห็นไงว่าลูกอะคือปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างแบบนึกออกปะ เขาทำเต็มที่กับทุกความคาดหวังที่เราบรรจุไว้ในถุงตัวเขานะ่ะนึกออกปะมันแบบนั้นจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเขาปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าต่อให้ไม่ใช่วายุลูกฉันก็ไปแสดงว่าวายุไม่ใช่คนที่พรากวิญญาณออกจากร่างลูกเขาถูกปะแต่กลับกลายเป็นวายุนี่แหละที่มาเป็นคนคอยกำมือแล้วก็ทำให้ความดันของของหัวใจของผู้กองกลับมาเป็นปกติ แล้วกลับฟื้นคืนสติด้วยซ้ำมันอาจจะดูเป็นแบบเอาเข้าจริงแล้วมันอาจจะดูเป็นแบบโอ้โหตายแล้วนวันนี้ใหญ่มากได้ยาดันความดันผสมด้วยค่ะอ่ะใช่แต่ใช่ของเล่น มีเอฟเฟกต์จีนด้วยแต่เชื่อพี่เหอะแต่เชื่อพี่เหอะเรื่องจริงบางอืคนมน่ะอาการทางร่างกายดีมากแต่อาการทางความรู้สึกแล้วก็กำลังใจไม่ดีเลยอ่ะแล้วจริงกลายมาเป็นว่าสิ่งที่เขากลับได้กลับมามันคือสิ่งที่เขาขาดที่สุดอ่ะ
เพราะว่ามันอืเป็นมกำลังใจจากคนที่เขารักที่สุดเขาอยากได้ยินเสียงคนที่เขารักเขาอยากได้สัมผัสจากคนที่เขารักอ่ะแค่เนี้ยมันก็ทำให้ความดันเขากลับมาเป็นปกติได้นะแค่เนี้ยมันก็ทำให้สติเขากลับมาแล้วก็จะเรียกว่าอะไรอะพูดจาคำแรกได้จากเรื่องราวเหล่านี้แหละเนี่ยพี่ว่าคือ คำแรกเลยเพอเจอร์ มันดูแล้วรู้สึกแบบนึกออกไหมคืออืไม่รู้มคือคำที่ออกมาคำแรกว่าเป็นเพอร์เจอร์เนี่ยมันก็บอกคาแรคเตอร์ของผู้กองกิจมากอะว่าแบบว่าฉันต้องการเป็นแบบนึกออกมาเป็นผู้นำของชีวิตเธออะไรอย่างเงี้ยฉันคอมเพลนเธอได้แต่คำว่าเพอร์เจอร์มันคือแบบโหถ้าเธอไม่มาแล้วมากระชากข้อมือฉันแล้วพูดแบบนี้กุมมือฉันแล้วพูดแบบนี้แล้วเรียกฉันกลับมา ฉันเองนี่แหละจะเป็นคนเพอเจอร์ต่อไป เพราะฉันก็จะไม่ตื่นมาหาเธอเลยเงี้ยนึกออกมามันพี่ว่าอืมไอสภาวะตรงนั้นน่ะถ้าขยายเป็นดราม่าขยายได้เยอะมากนะแต่เอาเข้าจริงแล้วในความเป็นจริงอ่ะพี่ว่าสิ่งหนึ่งที่พี่รู้สึกได้เลยนะว่าคนป่วยอ่ะมันหายจากร่างกายผิดปกติได้มันหายได้จริงแต่สภาวะจิตใจอีกอันหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้คนป่วยกลับมาหายเป็นปกติได้อย่างเร็วที่สุดอืมพี่ว่าอันเนี้ยสได้ภาวะได้เนี้ย เป็นเปล่าเนอะคือสภาวะเนี้ยพี่ว่ามันเห็นชัดนะมันเห็นชัดนะว่าลูกเขาว่าขาดอะไรแล้วคนเป็นพ่อที่รักลูกชิบหายขนาดนั้นน่ะจะมองไม่เห็นเลยเหรอว่าลูกกลับมามีลมหายใจและมีรอยยิ้มอีกครั้งได้เพราะใครต่อให้เป็นผู้ชายที่เขาเกลียดที่สุดในโลกแต่เขาก็ต้องให้ผู้ชายคนนั้นอยู่คนที่ผู้อยู่ใกล้คนอยู่ใกล้ผู้ชายที่เขารักที่สุดในโลกเหมือนกันใช่มันอาจจะถึงเวลาแล้วแหละที่แบบว่าอาจจะต้องหยุดคิดว่าลูกมาต่อเติมความฝันของพ่อแม่แต่พ่อถูกไหม แม่ต่างหากที่จะต้องแบบว่าช่วยกันแต้มความฝันของลูกให้เป็นสวยงามขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเขาอืมจะต้องเลิกเป็นความเขาต้องเลิกเป็นฝันร้ายของลูกที่มีลมหายใจแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนเนี้ยเขาต้องเห็นความสุขของลูกเป็นความสุขของเขาแล้วอืมมันไม่ใช่เห็นความหวังความคาดหวังความคาดฝันของเขาคือความสุขของลูกอีกต่อไปอันเนี้ยพี่ว่าอืมมันต้องเป็นปมที่เขาต้องปลดให้ได้แล้วพี่อยากรู้เหลือเกินว่าเขาจะปลดยังไงปมตัวนี้อย่างไรจะลงง่ายอืมก็ได้นะแต่ต้องคลิกนะเอาตรงๆฉันอืมพูดเลยจะลงง่ายก็ได้แต่ต้องคลิก อือืมมนี่แหละก็เป็นแบบเรื่องหนึ่งที่พี่ดูแล้วรู้สึกแบบโอ๊ยจะไปยังไงจะไปเออยังไง อะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็คือเอาเข้าจริงนะคือในบทเมื่อกี้มันแบบไอตอนที่พ่อปล่อยให้เขาไปหาเขานั่นอะกระชากอยู่นะเล็กอืมมากเลยนะแต่กระชากมากเลยเพราะว่านี่คือแบบว่าความเป็นแม่เนาะอืคือบอืมทเมื่อกี้มันคือความเป็นแม่มากเลยอะคือแบบว่าม คือคนลงคือเขาต้องหาทุกวิถีทางที่จะสามารถดึงลมหายใจลูกเขากลับมาให้ได้อะ ใครก็ได้อะไรก็ได้ยังไงก็ได้ถ้ามันเป็นหนทางสุดท้ายแล้วมันเป็นทางเลือกสุดท้ายจริงๆฉันก็ต้องให้ทำแล้วแม่แบบแม่ดูร้อนรนจริงๆแม่ดูแบบอืว่าไม่ไหวม แล้วจริงๆอะไรเงี้ยเออก็เลยรู้สึกก็อาจจะคิดได้ว่าถ้าไม่นั้นปุ๊บเนี่ยทั้งสองคนก็จะไม่ฟื้นนะเพราะแม่ก็จะโศกอีกรอบหนึ่งวีสามถูกไหมเออถูกไหมเออไม่รู้เขาจะคราวนี้ไม่รู้จะดูแลซ้ายหรือดูแลขวาแล้วว่านึกออกใช่ปะเพราะแม่ก็เพิ่งใช่จะมาจากห้อืมองป่วยอีกอันหนึ่งอะไรเงี้ยพี่ว่าน่ารัอืมกดีพี่ว่าน่ารักดีแล้วก็ที่สำคัญที่สุดอะในเรื่องนี้นะพี่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้คนเขาเมตตา คือลักษณะนิสัยแบบวายุอืมรู้ว่าเข้าไปอย่างมีความคาดหวังรู้ว่าเข้าไปอย่างมีวัตถุประสงค์แต่ให้ความสำคัญกับคนที่เขาคาดหวังด้วยอืมมันไม่ใช่เข้าไปแล้วก็แบบว่าไปหวานไปแบบนึกออกปะเพราะว่าถ้าแบบคือถ้าเข้าไปแล้วไปหวานอย่างเดียวโดยที่แบบไม่ได้มีความคาดหวังหรืออะไรเงี้ยฝากห้องนู้นก็จบถูกปะเอ๊ะทำไมพี่ชื่ออะไรนะครับคือการสร้างปฏิสัมพันธ์แบบนี้เปล่าที่มันแบบเนี่ยมันไม่ใช่แค่ ความสม่ำเสมอนะแต่มันมีความจริงใจที่มันมามีจากความจริงใจจใช่ริงใช่ๆมันมันก็เลยมันเลยส่งผ่านไปถึงแม่เนาะในที่สุดอืมดอกไม้ดอกนั้นก็ไปบานสะพรั่งในหัวใจแม่อือืมมันเห็นคอนทราสต์นะกับคู่เนาะมั่นนะที่มาแบบตอนหนึ่งปุ๊บเอามเอาเมลน้องเอาเมอนเมลอนถูกไหมลอนมาให้แล้วปุ๊บก็เมลอนแล้วก็เลยไปเลยแล้วก็มันล่อนหายไปเลยเลยไงมันเออล่อนเลยไงเอแคลอืร่อนมากหายมไปเลยอืมเมลอนหายไปเลยเออมันจตอนนั้นก็ริงๆแล้วแต่ว่า คือ EP นี้อีกอย่างหนึ่งที่น่ารักนะก็คือยังคงตัวเพื่อนไม่ทิ้งอืม แล้วตัวเพื่อ supporting นก็มีบทบาทที่อืสำคัมญสำคัญมาคือใช่กจริงใช่อย่างตัวโรสเนี่ยอืมชัดเจนอืม
อืมอย่างตัวไทยอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างชัดเจนคือพยายามให้สติเพื่อนนะก็ยังกวนในอืมแบบอันเขานี้บอกตามตรงนะอืมว่าก็มีความอิจฉาทั้งผู้กองและวายุเพเอราะว่าอคนที่สามารถมีเพื่อนดีขนาดนี้ได้เนี่ยอืมเธอืมอยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแบบ100 ใบเอาตอืมรงๆเพราะว่าคนที่อยู่ข้างๆคุณได้แล้วทำให้คุณมีความสุขได้ขนาดนี้เข้าใจคุณขนาดเนี้ยถ้ามีแม้สักคนหนึ่งก็ช่วยเก็บไว้ตลอดชีวิตเถอะใช่อืมอืมถูกต้องเนาะเมื่อกี้ป๊อปจะพูดอะไรต่อนะขอโทษอยู่ๆมาเสียบมาเลยก็นี่แหละก็พูดถึงอืเรื่องม เพื่อนแล้วก็รู้สึกน่ารักดีตรงที่แบบว่ากูเหมามึงคืนดี ฮะ อืตลเอกเนาะอแต่การเหมาแบบเครดิตแต่มันงงถูกไม่แต่ว่ามันสะท้อนความในใจว่าแบบคือพังนะ อืมคือต้องการเพื่อนจริงๆณตอนเนี้ยไทยมึงไปไหนไม่ได้ละต้องนั่งตรงนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วไทยก็น่ารักแบบไม่เป็นไรไหนๆก็นี่ละเดี๋ยวเอ็นเองอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอืมันเป็นมความน่ารักของคู่เนี่ยไม่ใช่คู่นี้อ่ะเพื่อนคู่เนี่ยที่ต่อให้จะแบบเพื่อนเศร้าแค่ไหนแต่ก็ไม่ได้แบบต้องดิ่งไปด้วยกันน่ะคืออืมความเป็นไทยเขาดึงวายุขึ้นน่ะส่วนตัวโรสเองก็นั่นแหละ ทุกซีนที่มีโรสจะต้องถ่ายสวยแสงจะสวยตลอดซีนจะสวยตลอดเหแต่มาะงมากับดอกไม้บานดอกนี้บานสะพรั่งพอเป็นแบบเธอกำลังจะบอกว่าแบบช่างไฟเป็นดอกไม้เขารักที่แบบโรสเหรออัดแบบเออแบบว่าไม่อัดประโครู้เธอมสังเกตไหมไม่ว่าซีนไหนก็ตามแต่ถ้าโรสออกนะแสงจะสวยซีนจะสวยตลอดซึ่งแบบอืมแล้วมันเหมาะเพราะว่าเขาอะเติมความสวยให้กับชีวิตของผู้กองไง อืมความแบบความสดชื่นเล็กๆน้อยๆที่แบบก็ดูดินอกจากวายุแล้วมีใครอีกในชีวิตเขาว่าหน้าเป็นแบบเส้นเดียวตลอดจนมาเจอโรสนั่นแหละถึงได้แบบอืมมีสีสันมีความเธอสวยเข้ามาในเชื่อใช่ไหมชีวิตว่าว่าโรสนั้นมันไม่ใช่เป็นแค่กลิ่นหอมของกุหลาบอย่างเดียวนะโรสแบบเนี้ยเป็นสามารถที่เป็นแบบว่ากลีบกุหลาบสามารถมาทำเมี่ยงดอกไม้กินได้อ่ะเอออืมมาได้นึกออกไหมทุกสถานกาโอ้รณ์แบบติดทุกมุมแล้วประอยากให้มาณนั้น ฉันพอมีหนามแล้วฉันก็พร้อมหนามทิ่มได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอืแต่ถ้าอยู่มกับคนอย่างเพื่อนเนี่ยก็เป็นกุหลาบไร้หนามได้เลยนะเอืมออต้องเป็น supporter ก็ประมาณนี้ไหมทุกคนกับอีพีนี้ไหมครับทุกคนใช่ครับก็ก็ก็ประเด็นเล็กๆน้อยๆแหละที่เราเก็บกลับมาพูดมาคุยกันนะครับแล้วก็มาพูดแล้วก็อยากมาเชิญชวนทุกคนด้วยให้มาพูดกับเราด้วยหลายอืมคลิปแล้วนะไม่มาพูดกันเลยนะอะไรอย่างเงี้ยมามอยกันด้วยว่ารู้สึกแบบไหนยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะการมาพูดมาคุยเนี่ยก็เป็นหนึ่งหนทางในการสนับสนุน ช่องทางในการสนับสนุนพวกเราเช่นกันนะครับหรือแม้กระทั่งจะแชร์คลิปเราไปแบบไหนยังไงก็ฝากด้วยนะครับติดแฮชแท็กหน่อยนะครับปากทีชาแนลไม่ว่าจะเป็นครับภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่สละเวลามาใช้ร่วมกันกับพวกเรานะครับแล้วขอบคุณมากไปกว่านนั้นก็คือการที่ทุกคนสละไม่ใช่เวลาอย่างเดียวเงินด้วยมาให้พวกเรานะครับเป็นการต้องเรียกว่าอะไรเป็นกำลังใจให้กับการทำช่อใช่งนะจ๊ะ ถูกขอบคุณต้องมากๆนะครับขอบคุณวีทีวีด้วยนะครับที่มีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้มาให้พวกเราได้ดูกันนะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณนักแสดงทีมงานทุกคนผู้กำกับผู้กำกับแสงไฟไลติ้งซาวด์เซอร์ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับพวกคุณเก่งมากจริงๆนะจ๊ะโอเคครับวันนี้พวกเราครับสามคนคงต้องลากันแล้วครับเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายบาย